ยังมีคนชั่วอยู่นะคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็สอนผิดคนนู้นก็สอนผิดพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าเรานี่เป็นผู้หลงแล้วนะหากการบรรลุธรรมของเราแล้วนำไปสู่ความรู้สึกเช่นนี้มันก็ไม่ต่างจากเราเมื่อก่อนดีไม่ดีเลวร้ายกว่าเราเมื่อก่อนด้วยซ้ำไปนะนักปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งปฏิบัติธรรมเท่าไหร่ใจยิ่งน้อมเข้ามาเห็นเพียงตัวเราคนเดียวไม่ได้เห็นคนอื่นเลยใครจะดีใครจะชั่วใครจะถูกจะผิดนั่นเป็นเรื่องของเขานะแต่เราเนี่ยนะเราเป็นยังไงนักปฏิบัติภาวนาเนี่ยบวชมาเพื่อฝึกตนไม่ได้บวชมาฝึกคนอื่นบวชมาฝึกตนนะเป็นผู้เฟ้นธรรมในตนพยายามศึกษาตนเองอยู่พยายามรู้สึกตัวอยู่การจะเกิดการศึกษาตนเองได้มันต้องรู้จักตนเองต้องเห็นเขาเรียกว่าต้องเห็นตนเองนะถ้าไม่เห็นตนเองไม่รู้สึกตัวเลยจะศึกษาอะไรล่ะนะคัมภีร์ใหญ่คือกายกับใจไม่ใช่พระไตรปิฎกคัมภีร์ใหญ่นะคัมภีร์ที่ใหญ่พระไตรปิฎกนั้นเป็นการศึกษาเพื่อนำมาสู่คัมภีร์ใหญ่เป็นแนวทางเป็นเหมือนแผนผังนะจับหลักใดหลักหนึ่งในนั้นก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างในนั้นแต่จำเป็นที่ต้องรู้จักกายและใจของตนเองทุกอย่างจำเป็นหากย้อนกลับไปถึงสมัยพุทธกาลเราอาศัยตำรับตำราหรือเรียกว่าพระไตรปิฎกในการศึกษาเพื่อย้อนไปถึงอดีตเราจะเห็นเลยว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้ศึกษาหลายอย่างเลยได้ยินได้ฟังไม่กี่อย่างนั่นเองแต่ละคนจับหลักเพียงหลักเดียวเท่านั้นไม่ได้เป็นต้องรู้ไปทุกอย่างแต่ทั้งหมดทุกคนนั้นนะกล้าบอกเลยว่าผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ต้องรู้จักตนเองต้องรู้จักตนเองต้องพึ่งตนเองได้ต้องทำลายตนเป็นนะเห็นตนเพื่อทำลายตนนี่เราทุกข์พอเห็นว่านี่เราทุกข์จะทำลายทุกข์ที่เราได้คนที่เห็นว่าเราทุกข์จะทำลายทุกข์ที่เรามีได้คนไม่เห็นว่าตัวเองทุกข์นะยากที่จะทำลายทุกข์ในใจเราจำเป็นมากที่ต้องรู้จักตนเองเห็นตนเองเห็นไหมเนี่ยอานาปานสติเนี่ยจึงเป็นการเฝ้าดูตนการพยายามอยู่กับลมหายใจนะแน่นอนว่าเราทุกคนมีความปรารถนาความสงบแต่พวกเราไม่รู้จักความสงบเราปรารถนาความสงบกันทั้งนั้นแม้แต่ตัวผมเองก็เช่นกันที่ผมพยายามทำทุกอย่างนี่นะผมก็ปรารถนาความสงบเช่นกันนักบวชที่บวชเข้ามาในพระศาสนานี้ก็ปรารถนาความสงบแต่เราไม่รู้จักความสงบเมื่อเราไม่รู้จักความสงบต่อให้ความสงบอยู่เฉพาะหน้าเราก็ไม่เห็นนะเรามีสัญญาว่ามีความคาดหมายว่าความสงบต้องเป็นเช่นนี้ตัวผมเมื่อก่อนเข้าใจความสงบว่า
กายต้องระงับกายต้องระงับก็จะทำว่ากายระงับไหมครับนั่งสมาธินี่จนกายหายนะจิตต้องว่างจึงจะเรียกว่าความสงบถามว่าเข้าใจอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดนะแต่ความสงบชนิดนี้ต้องสร้างขึ้นนะต้องสร้างขึ้นความสงบใดที่มีเจตนาในการสร้างย่อมเสื่อมมันเสื่อมเพราะอะไรเพราะไม่ใช่สงบด้วยปัญญาแต่ความสงบชนิดนี้จะนำไปสู่การสงบด้วยปัญญานะทั้งที่กายก็มีอยู่ตาเห็นอยู่หูได้ยินอยู่นะอายตนะยังทำงานอยู่แต่จิตใจนี้สงบไม่เหมือนการสงบเหมือนที่ผมเคยเข้าใจเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสงบด้วยปัญญาสงบด้วยใจนะสงบจากตัณหาสงบจากตัวตนสงบจากความปรารถนาที่อยากได้ความสงบหรือเรียกว่าสงบจากตัณหานี่เรียกว่าสงบด้วยปัญญาสงบทั้งที่มีอยู่เห็นอยู่เมื่อก่อนนี่ผมเข้าใจการปฏิบัติธรรมว่าต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมนะเข้าทางเดินจงกรมถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือนั่งคูบัลลังก์เข้านั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมต้องสวดมนต์ไหว้พระถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมเมื่อก่อนผมเข้าใจแค่นั้นผมจึงดำเนินชีวิตอยู่แค่นั้นเพราะผมเชื่ออย่างนั้นผมก็เลยทำอย่างนั้นยกตัวอย่างนะมีพระรูปหนึ่งท่านก็เข้าใจแบบผมนี่แหละว่าการปฏิบัติธรรมนี่คือการต้องนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมนะเวลาท่านจะเข้าทางเดินจงกรมท่านถึงจะเรียกว่าท่านปฏิบัติธรรมเวลาออกจากทางเดินจงกรมแล้วก็บอกว่าไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะเพราะท่านเชื่ออย่างนั้นท่านเลยทำแบบนั้นนะระหว่างเข้าทางเดินจงกรมท่านก็พยายามนะที่จะมีสติเป็นผู้มีสติให้ได้พอออกมาแล้วท่านก็ปล่อยตัวเองนะเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นอะไรไปตามที่ท่านพอใจนะเพราะท่านจะนั่งสมาธิท่านถึงเรียกว่าปฏิบัติแต่ถ้าเป็นผู้ปฏิบัตินะทุกอิริยาบถคือการปฏิบัติธรรมทุกขณะจิตคือการเฝ้าระมัดระวังและศึกษาตนเองอยู่เสมอจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยเป็นการเฟ้นทำอยู่ตลอดเวลาทุกคำพูดทุกกิริยาการกระทำมีสติกำหนดรู้อยู่เห็นอยู่เป็นการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เฉพาะอย่างนั้นนะพูดง่ายๆคือชีวิตเราเป็นอยู่ด้วยธรรมเรากำลังพัฒนากรรมเราอยู่เสมอหรือสร้างกรรมเราเป็นผู้สร้างกรรมอยู่เสมอทุกขณะจิตเลยผู้ฉลาดนะผู้ใดฉลาดจะเป็นผู้ระมัดระวังตน
คำพูดใดหากเป็นความจริงแต่หากความจริงนั้นจะทำให้เขาเรียกว่าเสียความเป็นมิตรทำให้คนอื่นเคืองใจคำพูดนั้นจะไม่ออกจากปากผู้ฉลาดนั้นคนฉลาดเวลาอยู่กับคนโง่เขาจะกลายเป็นคนโง่คือเขาจะไม่อวดตนสังเกตนะคนโง่มักอวดตนนะคนโง่เนี่ยมักจะอวดตนว่าตนเองนี่เก่งตัวเองดีตัวเองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเหมือนพวกขี้เหล้าเหมือนผมเมื่อก่อนตัวผมเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเหล้าเข้าปากนะผมจะพูดว่าผมนี่ต่อยตีเก่งแค่ไหนสังเกตนะเคยไหมอยู่ในวงเล่าอวดตัวเองว่าตัวเองเก่งนั่นเรียกว่าคนโง่นะทำนั้นทำนี้เก่งเหลือเกินแล้วก็จะคุยทับกันเนี่ยโอ้ยสมัยนั้นนะผมนี่เจอ3 คนลุม 1นี่หมัดเดียวนี่ล่วงในปอกนู่นนะอวดนี่เราเรียกว่าอวดตนนะเพื่ออะไรเพื่ออยากให้คนอื่นว่าตัวเองเจ๋งนี่คือวิธีของคนโง่หากคนโง่มาบวชเขาก็จะอวดเรื่องภาวนาของตนนะสังเกตนะเพื่อนไม่ค่อยคบคนประเภทนี้เขาจะอวดว่าตนนี้มีธรรมะรู้ธรรมะตนนี้มีนั่นมีนี่นี่แหละคนโง่คนโง่มักอวดตนนะผู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตผู้ฉลาดนะท่านรู้ว่าเมื่อท่านอยู่กับคนโง่เหล่านี้ท่านจะกลายเป็นคนโง่นะจะเป็นผู้ฟังคนโง่พูดนะเนี่ยคือวิธีแห่งบัณฑิตนะเมื่อคนฉลาดเมื่อบัณฑิตอยู่กับคนโง่เขาจะกลายเป็นคนโง่นะเมื่อบัณฑิตอยู่กับบัณฑิตเขาจะแสดงสติปัญญาของเขาขึ้นมาเพราะผู้ฉลาดนะจะเขาเรียกว่ายินดียกย่องผู้มีสติปัญญาเขาไม่อิจฉานะคนฉลาดไม่อิจฉากันนะฉลาดในที่นี้หมายถึงจิตใจที่มีปัญญาความฉลาดในที่นี้นะหมายถึงจิตใจที่มีปัญญาหรือเรียกว่าผู้มีปัญญานะไม่ใช่ผู้จำเก่งนะไม่ใช่ผู้ที่พูดเก่งแต่เป็นผู้ที่มีจิตใจดีและมีปัญญาคนเหล่านี้จะไม่อิจฉาคนเก่งเขาจะสนับสนุนนะและอนุโมทนากับผู้เก่งคือมีความยินดีเห็นด้วยและพร้อมสนับสนุนนะพูดง่ายๆคือสุดยอดก็จะยกย่องซึ่งกันและกันไม่ได้การเสแสร้งนะแต่หัวใจเขาเป็นอย่างนั้นผู้ฉลาดหรือผู้มีปัญญาเมื่ออยู่ในกลุ่มของผู้มีปัญญาเขาจะแสดงสติปัญญาที่เขามีออกมาและคนที่มีปัญญาจะยกย่องสรรเสริญนะกล่าวสนับสนุนเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามด้วยนะเขาจะไม่อิจฉาซึ่งกันและกันเนี่ยเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของผู้มีธรรมเขาจะรู้ดีแต่จะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะในกลุ่มของคนโง่เนี่ยคนโง่จะอิจฉาจะรู้สึกอิจฉาพออิจฉาปุ๊บก็จะเริ่มพูดจากดข่มกันนะคนโง่จะรู้สึกว่าโดนเฮ้ยเราโดนเหยียบอยู่เว้ยเราต้องบัฟมันลงมั่ง เข้าใจคำว่าบัฟไหมคือพูดยังไงก็ได้ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเสียหายได้เนี่ย
ผู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตจะฉลาดในการวางตนคำพูดเราเนี่ยมันคมยิ่งกว่ามีดสินะมีดนี่มันเฉือนได้แต่กายนะแต่คำพูดมันเฉือนหัวใจเฉือนมิตรภาพเลยนะผมพูดถูกไหมคำพูดเราเนี่ยมันเฉือนมิตรภาพเลยมีดมันฟันมิตรภาพไม่ได้นะครับนะคำพูดเรานี่มันเป็นมีดที่คมฟันไม่เห็นเลือดแต่ความเป็นมิตรขาดสะบั้นท่านจำคำผมไว้นะครับคำพูดไม่กี่คำผมถึงบอกว่าถ้าโง่อยู่อย่าเพิ่งไปสอนคนอื่นนะถ้าเราโง่อยู่ห้ามสอนคนอื่นเป็นอันขาดเพราะคนที่เราสอนเขาจะเกลียดเราแล้วอย่าไปสอนคนโง่เป็นอันขาดนะท่านอย่าไปสอนคนโง่เพราะคนโง่เขาจะเกลียดเราท่านจงสอนบุคคลที่พร้อมที่จะฝึกตนเขาพร้อมจะฟังแล้วจึงสอนอย่างพวกเราเนี่ยมาฟังอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าพร้อมที่จะฟังพร้อมที่จะฝึกเหมาะสมแล้วที่จะคุยให้ฟังที่จะสนทนาไม่ใช่เดินไปสอนกันที่กุฏินะเขาไม่พร้อมจะฟังนะเราเดินไปสอนกันที่กุฏิ เมื่อก่อนนี่ผมนี่กำลังบ้าธรรมะใหม่ๆบวชใหม่ๆเลยโอ้ยปฏิบัติแล้วก็จิตมันก็สงบบ้างอะนะเนี่ยพอจิตสงบมันก็คิดแต่เรื่องธรรมะเนี่ยอยากคุยแต่เรื่องธรรมะนะเจอหน้าเพื่อนไม่ได้เลยนะแรกๆก็เริ่มคุยอยู่โรงปานะก่อนสักพักหนึ่งย้ายไปคุยที่กุฏินะบทบุหรี่3 มวน 4 มวนก็ยังไม่หยุดคุยอยู่นะไอ้เพื่อนนี่จะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ไปทำ มันฉันข้าวเสร็จแล้วมันไปเลยนะมันเป็นร่องมันเลยมันฉันข้าวเสร็จมันไปมันอยู่กุฏิตัวเองไม่ได้ด้วยมันอยู่ไม่ได้เลยถ้ามันไม่ได้พูดอกมันจะแตกตายมันหยุดไม่ได้เพื่อนเนี่ยจนต้องหนีเข้าไปหลบอยู่กุฏิหลังอื่นเพราะรู้ว่ามันจะมาอีกแล้วกูไม่ได้ภาวนาเลยกูต้องหนีก่อนนะไปหลบอยู่กุฏิหลังอื่น มีใครเป็นแบบนี้ไหมเดี๋ยวนี้ เนี่ยนะเขาเรียกว่าเมากำลังบ้าธรรมะอยู่พวกนี้จะอยากให้โลกนี้ดีอยากให้สังคมมีแต่ธรรมะอยากให้พ่อให้แม่ดีนะฝึกใหม่ๆเป็นอย่างนี้แหละจริงๆแล้วเนี่ยผู้มีธรรมเนี่ยท่านจะอยู่ได้ด้วยตัวท่านเองนะเขาเรียกว่าเป็นผู้อยู่กับเหตุธรรมะนี่จะไม่ใช่ของพูดไปเรื่อยผมเคยถามธรรมะหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความไม่รู้ของผมเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรระหว่างนั้นกำลังเทปูนอยู่ผมเป็นคนที่กำลังหิ้วทรายโอ้หลวงปู่มาตรวจงานท่านมายืนอยู่ข้างๆผมด้วยความอยากรู้ธรรมะก็เราไปหาธรรมะอยู่แล้วก็เลยถามท่านขึ้นว่าหลวงปู่คำว่า
ไม่ส่งจิตออกนอกนี่คืออะไรท่านไม่ตอบผมนะครับท่านบอกว่ามานี่มานั่งตรงนี้ท่านชวนมาท่านก็นั่งที่หินท่านนั่งที่หินผมก็นั่งพื้นท่านก็เล่าอะไรให้ฟังหลายอย่างมากผมมารู้ทีหลังว่าการที่จะพูดธรรมะนะไม่ใช่พูดไปเรื่อยนะยืนพูดก็ไม่ได้นะครับท่านเห็นไหมพระวินัยเนี่ยมันคืออะไรครับมันคือการให้ความเคารพในธรรมะท่านจึงนั่งในที่เหมาะสมและผู้ฟังพร้อมที่จะฟังด้วยความเหมาะสมผมก็นั่งเงียบฟังนั่นเรียกว่าผู้ฟังก็พร้อมแล้วผู้พูดจึงพูดอย่างพวกเราเนี่ยนะนั่งสงบพร้อมแล้วที่จะฟังผมก็พูดไปบางที่เขากำลังเสียงดังคุยกันว้งเว้งผมไม่พูดเลยทั้งนั้นนะเพราะอะไรเพราะเขาไม่พร้อมที่จะฟังแต่เมื่อสนทนากันเนี่ยด้วยความเคารพในธรรมเนี่ยเขาจะให้ความเคารพคือแม้แต่กิริยาภายนอกก็เคารพทำไมพวกเราถึงยืนให้พรไม่ได้ล่ะทำไมกฎของพระเราเนี่ยที่ออกมาว่าห้ามพระยืนให้พรนะเขาก็บอกว่าเพราะการให้พรนั้นเป็นการแสดงธรรมเช่นกันเขาก็เลยห้ามพระเรายืนให้พรเพราะพระเราจะอาบัติคำว่าอาบัติคือทำผิดถึงจะเป็นความผิดที่ไม่มากแต่ก็คือความผิดความไม่เหมาะสมนั่นแหละผมเพิ่งมารู้ทีหลังนะแต่ผมเองก็ไม่ได้คำตอบคำว่าส่งจิตออกนอกคืออะไรจนผมบวชนะผมบวชทีนี้ผมก็นั่งรับมีดอยู่กับหลวงปู่อยู่นะพอซื้อมีดมาใหม่นะท่านก็นั่งรับมีดผมก็รับด้วยอยู่กัน2 รูปด้วยบรรยากาศที่มันเงียบได้ยินแต่เสียงรับมีดไอ้เราเนี่ยมันก็ต้องการอยากรู้อยู่แล้วคืออยากได้ยินบ้างปกติหลวงปู่นี่แทบไม่พูดเลยก็เลยถามหลวงปู่กันอีกว่าหลวงปู่ครับคำว่าไม่ส่งจิตออกนอกนี้หมายถึงอะไรครับหลวงปู่ก็บอกตอนนี้เรากำลังรับมีดอยู่ไม่ใช่เวลาคุยธรรมะคำพูดแค่นี้แหละนะทำให้ผมรู้เลยว่าไม่ส่งจิตออกนอกเป็นยังไงท่านไม่ได้ตอบผมตรงๆนะครับท่านบอกว่าตอนนี้กำลังรับมีดอยู่ไม่ใช่เวลาคุยธรรมะผมได้คำตอบของคำว่าไม่ส่งจิตออกนอกทันทีท่านไม่เคยอธิบายอะไรเลยท่านไม่อธิบายเลยว่าต้องอย่างนี้นะไม่ส่งจิตออกนอกคือการไม่คิดไปเรื่องอื่นไม่คิดไปอดีตไม่คิดไปอนาคตไม่คิดไปตัดสินผู้อื่นท่านไม่อธิบายตอนนี้กำลังรับมีดอยู่ไม่ใช่เวลาคุยธรรมะคำพูดสั้นๆแค่นี้แหละทำให้ผมเข้าใจคำว่าไม่ส่งจิตออกนอกผมก็หยุดถามท่านเลยตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่เคยถามธรรมะท่านอีกเลยผมไม่เคยถามธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกผมก็รู้ว่าผมควรทำอะไรไม่ถามอีกเลยแต่ฟังหากท่านพูดก็ฟังท่านพูดให้คนอื่นฟังเราก็ฟังแต่เราจะไม่ถามอะไรไม่เคยถามเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่สงสัยนะสงสัยอยู่แต่ละไว้ก่อนโยนมันไว้ที่ลมหายใจอย่างเดียวความสงสัยทั้งหมดที่ผมมีผมโยนมันลงไว้ที่ลมหายใจเอาไว้ก่อนเอาลมก่อนนะเอาลมก่อนช่างมันความสงสัยทั้งหมดนั้นช่างมันนะเอาลมหายใจก่อน
ฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมาอยู่งั้นพยายามฝึกอยู่งั้นเดินจงกรมไปเนี่ยเดินบิณฑบาตเนี่ยก็เดินจงกรมไปด้วยเดินจงกรมยังไงผมนี่ไม่ได้เดินดูลมเดินบิณฑบาตบางครั้งบางวันนะบางวันนี่ผมก็ก้าวซ้ายพุทธก้าวขวาโทบางวันผมก็ดูลมนะเอาลมหายใจบางวันผมก็นับก้าวผมไปนะผมบิณฑบาตรอบหนึ่งเนี่ยผมจะนับได้กี่ก้าว4,000 กว่าก้าวแต่ละวันก็นับได้ไม่เหมือนกันนะผมกำหนดว่าผมก้าวขาออกจากศาลาเนี่ยนับ1เลยเนี่ยจนก้าวขาเข้ามาในศาลาดินับเป็นครั้งสุดท้ายท่านอยากรู้ว่าท่านเป็นผู้มีสติไหมใช้วิธีนี้ตรวจสอบได้ว่าท่านมั่นคงในสตินี้ไหมหากเป็นผู้มีสติท่านจะไม่หลงลืมการงานของท่านเป็นอันขาดหากท่านหลงลืมหน่อยท่านบิณฑบาตไปเนี่ยแค่มีคนมาคุยด้วยแวบหนึ่งจิตเผลอออกไปจากการงานนั้นปุ๊บท่านจะจำไม่ได้แล้วว่าท่านนับถึงเลขไหนเผลอไปแล้วเหมือนเรากำลังนับวัดนับอะไรสักอย่างหนึ่งนะเรากำลังนับจำนวนคนอยู่เงี้ยพอไปถึงเลขนี้ปุ๊บมีคนแทรกขึ้นมาปุ๊บลืมแล้วนี่บ่งบอกถึงว่าสติเรายังอ่อนมากหากท่านมีสติแก้วกล้าเขาเรียกว่ามีสติแข็งมีสติมากท่านจะไม่หลงลืมการงานของท่านต่อให้มีใครมาชวนคุยท่านก็รู้ว่าการคุยนั้นไม่ใช่การงานแต่การงานในการนับสิ่งนี้อยู่เห็นไหมเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านนับได้กี่ก้าวกี่ก้าวกี่ก้าวเดินไปบิณฑบาตเปิดฟ้าบาทไปรับบาทไปได้หมดทุกอย่างแต่ใจจดจ่ออยู่กับการนับไม่ปล่อยการงานนี้ทิ้งไปนี่สามารถตรวจสอบตัวเองได้เลยว่ามีสติมากน้อยแค่ไหนตรวจสอบได้เนี่ยผมฝึกอย่างนี้บางวันผมฝึกนี้บางวันก็เนี่ยเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงเดินไปเนี่ยตาเนี่ยก็ก้มไม่ได้มองหน้าคนใส่นะระมัดระวังมากก้มมองเฉพาะหน้าเพราะเป็นการเจริญสติไปด้วยก็มองเห็นเท้าผู้ใส่บาตรนะแล้วแรกก็เห็นโอ้นี่เท้าคนแก่นะเท้าคนเป็นเบาหวานท่านจะเห็นอะไรมากมายกับเท้าที่คนไม่ค่อยสังเกตกันนะมันก็เห็นเป็นความไม่เที่ยงนะก็พิจารณาตอนมันก็คิดไปเรื่อยของมันนะนี่โอ้นี่สักวันเราก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเราไม่ปรารถนาการจะได้เป็นแบบนี้ก็คิดไปนะพอไปเจอเท้าขาวๆสวยๆเนียนๆนั่นแหละตายหมด เท้าอื่นมองไม่เห็นเลยทีนี้โอ้โหมันกบวันหนึ่งว่าเราได้เจอสิ่งที่มันพอใจพูดง่ายๆคือใจที่มีราคะอยู่ในนั้นใจที่มีกามมีราคะอยู่พอมันเห็นอย่างนั้นมันยินดีพอใจเป็นอย่างมากอสุภะที่เคยพิจารณานี่หายหมดกลายเป็นสุภะใจในจออยู่กับไอ้เท้าขาวๆนั้นเห็นเท้าไม่พอมันอยากเห็นหน้านะอยากรู้ว่าเขาสวยไหมนะมันต่อสู้กันระหว่างนั้นแต่เชื่อไหมว่าสู้ไม่ไหวครับอดไม่ได้ต้องดูนะพอได้เห็นใบหน้าแค่นั้นแหละโอ้โหเดินบิณฑบาตจนสุดสายแล้วนะผมยังพาเขากลับกุฏิอยู่ด้วยเลยนะผมพาผู้หญิงคนนั้นกลับกุฏิด้วยพากลับไปทางไหนทางสัญญานี่แหละผมปล่อยวางไม่ได้มันระลึกถึงอยู่เสมอผมมาสังเกตว่าทำไมคนแก่ต่างๆเราไม่นึกถึงวะทำไมมันนึกถึงแต่ผู้หญิงคนนี้นี่เรียกว่าอำนาจแห่งกามราคะผลักดันให้มันคิดมันเกิดความยินดีพอใจแล้วมันจะคิดใครบอกว่าไม่มีกามอย่ามาพูดนะร่างกายผมไม่ได้ทำงานนะครับอวัยวะเพศผมไม่ได้ทำงานนะครับผมไม่ได้คิดไปเรื่องลามกด้วยนะครับแต่นี่แหละคือกามราคะท่านจำไว้
เกิดความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันวางลงในสัญญามโนสัญญานี้ไม่ได้ท่านกำลังถูกอำนาจกามราคะนี่คุกคามแล้วนะมันจะนำต่อไปถึงความอยากพบอยากเจออยากคุยด้วยอยากสัมผัสอยากกอดอยากหอมอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนุ่นมันใช่ไหมมันจะต่อยอดไปถึงนุ่นนะนี่แหละต้นเหตุมันเป็นอย่างนี้แหละผมนี่เห็นภัยของมันตัวนี้เพราะมันมีสัญญาคำว่ามีสัญญาในรสชาติมันจำได้ว่าหากมันได้เสพเรื่องเหล่านี้มันมีความสุขแบบนี้ใจมันโหยหารสชาตินั้นระหว่างนี้แหละท่านจงสลัดทิ้งมันให้ได้แล้วกลับมาฝึกสมถะให้แรงขึ้นนะดูลมให้มากขึ้นนะเห็นไหมมันเอาไม่อยู่นะเวลากามมันมีอำนาจเหมือนกันเราเห็นผู้ชายกับผู้หญิงไม่เสมอกันหรอกครับไม่มีทางเพราะมันลำเอียงอยู่ผมสังเกตตัวเองทำไมเราเห็นผู้ชายเนี่ยกับผู้หญิงนี่มันไม่ความรู้สึกมันถึงต่างกันเราเห็นผู้ชายนี่เราเฉยเนี่ยต่อให้มันหล่อแค่ไหนเราก็เฉยแต่ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องสวยมากหรอกเหมือนทหารออกจากค่ายเคยไหมทหารมันอยู่แต่ในค่ายมันไม่เคยเห็นผู้หญิงมองเห็นใครก็สวยไปหมดเหมือนกันเลยพระก็เหมือนกันผมตอนเป็นผมบวชอย่างนั้นก็เหมือนกันเราบอกเฮ้ยไอ้เรานี่ไม่ใช่ไม่เคยไม่พบเจอผู้หญิงสวยนะเรานี่ก็เจอมาเนี่ยแทบทุกรูปแบบหมดแล้วที่ว่าสวยเนี่ยแต่ทำไมมันถึงใจมันถึงเป็นอย่างนั้นอยู่ทำไมมันอยากได้อยากเนี่ยนี่คืออำนาจแห่งสติทำให้เห็นว่าตัวเองเป็นอย่างไรนะแล้วพยายามพาตนเองเนี่ยออกจากสิ่งนั้นให้ได้นะทำไมพระพุทธองค์บอกว่าผู้ชายผู้หญิงนี่เหมือนกันนะเห็นเหมือนกันเห็นเท่ากันทำไมเราเห็นไม่เท่ากันสังเกตได้ง่ายคือเวลาเรานั่งหรือไปเจอใครเนี่ยอย่างกลุ่มมากๆเนี่ยนะหากมีผู้หญิงคนหนึ่งสวยหรือเป็นดารามาเนี่ยมันนั่งอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันจะมองไม่เห็นคนอื่นเลยนะเองมันจะมองไม่เห็นคนรอบข้างเลยมันจะใจมันจะโฟกัสไปแต่คนนี้ถึงมันจะพยายามมองมานี้มันก็จะฮึบแวบมาทางนี้แวบมาทางนี้นี่เลยเรียกว่าอำนาจของกามราคะนะมันจะทำให้เราสนใจสิ่งนี้ให้ได้ท่านสังเกตดูตัวท่านนี่ท่านจะเห็นนะไปบิณฑบาตเหมือนกันนะเขาบิณฑบาตที่ช่องเม็กเนี่ยนะแล้วมีผู้หญิงมาใส่บาตรมากใช่ไหมแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหเขาเล่นไม่ปกปิดอะไรเลยใส่เสื้อเปิดอกเนี่ยนะแล้วหน้าอกเขาก็ใหญ่เชื่อไหมว่าพระเดินไปนี่จนสุดสายก็ยังเห็นคนนี้ นะใครบิณฑบาตวันนั้นจะรู้ดีนะวันนั้นนี่จะรู้ดีเลยนะนี่แหละอำนาจแห่งกามราคะนะถ้าเราไม่เห็นโทษมันนะการเห็นอย่างเงี้ยจะนำไปสู่สิ่งอื่นคือนำไปสู่ความนึกคิดปรุงแต่งเห็นไหมตาไม่ได้เห็นแล้วแต่พาเขากลับกุฏิด้วยนี่แหละที่ผมบอกผมนี่พาผู้หญิงคนนั้นกลับกุฏิด้วยเห็นไหมผมเห็นอย่างนี้แหละอยู่ในป่าคนเดียวก็ยังพาเขากลับด้วยอ๋อมันอยู่ในความคิดเรานะเราจึงเป็นผู้รับผลแห่งความคิดนั้นอยู่เสมอไม่ได้เกี่ยวกับตาเลยตามันไม่ได้เห็นแล้วมันบันทึกไว้แล้วนี่เรียกว่าจิตตั้งอยู่ในสัญญาเห็นไหมจากที่จิตตั้งอยู่ในกายคือตามันเห็นเนี่ยมันไม่จบนะมันพอใจสิ่งนี้มันเก็บมาต่อมันไปตั้งอยู่ในสัญญาไปเที่ยวในสัญญาต่อสักหน่อยมันก็จะไปเที่ยวในเวทนาคืออารมณ์มีความพอใจมีความอยากเป็นเจ้าของมันจะไปงั้น
นะมันจะนำไปสู่นี่แหละนะนำไปสู่หนทางนี้นี่คืออำนาจแห่งกามราคะไม่ต้องแสดงออกถึงอวัยวะเพศหรอกครับไม่เลยนะเนี่ยแบบหยาบๆนะเนี่ยพูดแบบหยาบๆละเอียดกว่านั้นก็มีนะละเอียดกว่านั้นก็มีบางทีเนี่ยด้วยใจเรามันไม่ไหวคือมันมีอารมณ์เกิดขึ้นแต่เราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับว่าเราเป็นเช่นนั้นความจริงเราเป็นเช่นนั้นแต่ด้วยสัญญาที่ว่าเรานี่เป็นผู้มีธรรมแล้วหรือบรรลุธรรมแล้วนะจะเกิดความคิดขึ้นมาว่านี่เป็นธรรมชาติเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่ยอมรับความจริงที่ปรากฏนี่เป็นธรรมชาติของขันธ์ทำงานมันเป็นอย่างนั้นเลยนี่แหละคือคนที่กำลังหลอกตัวเองอำนาจแห่งตัวตนหรืออัตตาเนี่ยมันจะปกปิดไว้ไม่ให้เราแก้ไขมันนะใช้คำว่าธรรมชาติมากล่อมไว้มันหลอกไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองนี้เห็นตัวเองเนี่ยกิเลสมันปกปิดความสำคัญตนมันปกปิดไว้นี่ความละเอียดไปอีกขั้นหนึ่งคนที่ยอมรับตัวเองได้ว่าเราเป็นผู้ถูกภัยนี้คุกคามแล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกกามราคะนี้เหยียบย่ำแล้วจะเกิดจิตสำนึกที่จะพาตนเองพ้นออกจากกามราคะได้นะถึงกลับมาฝึกตนอีกเพื่อจะทำลายตนเนี่ยผมถึงบอกว่าคนที่จะรู้ธรรมละเอียดของพระพุทธเจ้าขึ้นไปนะคนที่จะสมควรที่จะรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมละเอียดของพระพุทธเจ้าต้องมีความกตัญญูต่อตนเองคือไม่หลอกลวงตนเองคนที่สำคัญว่าตนนี้บรรลุธรรมนะคนที่สำคัญว่าตนบรรลุธรรมจะหลอกลวงตนเพราะด้วยอัตตาว่าตนนี้สำเร็จแล้วจะไม่ศึกษาตนและไม่พัฒนาตนหากเรายังพัฒนาตนเองอยู่หลอกตัวเองนั่งอยู่กุฏิคนเดียวก็หลอกตัวเองนะหากจะพูดโดยหลักนะหากมันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติท่านรู้ไหมว่าคำว่าเป็นธรรมชาตินั้นมาเอามากบความจริงไว้ข้างในไม่ได้เป็นธรรมชาติข้างในมันมีการกระเพื่อมขึ้นมาจึงเอาสัญญาตัวนี้ไปกดข่มไว้นะเหมือนใจเรามันทุกข์นี่แหละพอทุกข์เกิดขึ้นช่างมันเถิดความกังวลใจเกิดขึ้นช่างมันเถิดถ้าคิดว่าช่างมันเถิดนั้นเป็นธรรมชาติเหรอไม่แต่มากดข่มความกังวลใจไว้กดข่มความทุกข์ไว้พอมันมีทุกข์มันจึงเกิดคำว่าช่างมันเถิดถ้ามันเป็นความเป็นปกติคำว่าช่างมันเถิดไม่เกิดนะครับจริงไหมผมพูดถูกไหมไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเพราะมันเป็นอะไรแล้วนะมันถึงไม่เป็นไรมันมีอะไรแล้วเกิดขึ้นในใจเราคำว่าไม่เป็นไรจึงเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ในใจเท่านั้นเองเพื่อปล่อยวางที่จริงมันเกิดแล้วนะมันหยิบแล้วมันจึงหาอุบายในการวางมันเฉยไม่ได้หรอกนี่คือความละเอียดของใจนะครับถ้าท่านเฉยเนี่ยท่านจะไม่มีคำว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีทางสิ่งเหล่านี้จะไม่กระเพื่อมขึ้นในใจเป็นอันขาดเพราะเราไม่หยิบจับอะไรเราจึงไม่จำเป็นต้องวางอะไรที่มันหยิบขึ้นมาแล้วมันจึงวางกันเพราะมันหยิบมันจึงวางมันจึงหาอุบายในการวางนั้นนะผมถึงบอกว่าถ้ายังมีทุกข์อยู่จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ได้ยังไงถ้ายังมีความโกรธอยู่จะเรียกว่าสิ้นความโกรธได้ยังไง
นะเพราะมันมีอยู่มันหลอกตัวเองไม่ได้หรอกนะความพอใจไม่พอใจอย่างเงี้ยผมไม่เห็นว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ท่านอย่าเอาวลีที่ว่านะความทุกข์เป็นธรรมชาติความโกรธเป็นธรรมชาติไม่มีทางหรอกครับนั่นคือคนที่ยอมสิโรราบต่อความโลภความโกรธความทุกข์ต่างๆท่านหมดหนทางที่จะเอาชนะมันแล้วเมื่อท่านหมดหนทางที่จะเอาชนะท่านจึงบอกว่ามันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติไม่มีทางหรอกครับแต่ความพอใจไม่พอใจอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็นเป็นธรรมชาติเลยผมเห็นมันเป็นภัยด้วยซ้ำไปนี่มันไม่พอใจผมเห็นมันเป็นภัยหากปฏิบัติธรรมแล้วยังไม่พอใจอยู่จะไม่ปฏิบัติไปทำไมล่ะนะหากไปเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วจบมันไม่จบมันทุกข์เลยแต่ด้วยความหลอกลวงตนเองความไม่ยอมรับทุกข์นั้นหมดหนทางที่จะต่อสู้และเอาชนะความทุกข์นั้นเรียกว่าเป็นผู้สิโรราบต่อทุกข์เป็นทาสของทุกข์แล้วเนี่ยหาหนทางที่เอาชนะทุกข์ไม่ได้จึงยอมสิโรราบและประดิษฐ์ความเชื่อใหม่ขึ้นมาว่าทุกข์เป็นธรรมชาติความพอใจเป็นธรรมชาติความโกรธเป็นธรรมชาติความไม่พอใจเป็นธรรมชาติธรรมชาติก็ธรรมชาติของกิเลสนั่นแหละเมื่อใจยังมีกิเลสอยู่มันจะพ้นจากกิเลสได้ยังไงเรานะนี่ผมนี่ไม่ยอมสิโรราบต่อมันไปเลยครับผมนี่เห็นว่าถ้ายังทุกข์อยู่ผมก็กับผมตอนนี้กับเมื่อก่อนก็ไม่ต่างกันแล้วผมจะปฏิบัติธรรมไปทำไมผมไม่สิโรราบต่อมันนะครับถ้ายังมีทุกข์อยู่จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ไม่ได้ทุกข์ในนี้หมายถึงทุกข์ใจทุกข์ของจิตใจไม่มีอะไรปกปิดจิตใจท่านได้หรอกครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่มีอะไรปกปิดจิตใจผมได้นะไม่มีอะไรปกปิดสติปัญญาของผมได้ใจดวงนี้หลอกลวงสติปัญญาของผมไม่ได้เพราะมันเป็นอันเดียวกันหากผมหลอกลวงนะเขาเรียกว่าหากผมหลอกลวงใจผมก็เท่ากับผมหลอกตนเองนะผมหลอกตนเองอยู่ผมก็เป็นคนโง่นะเป็นคนทำลายตนอยู่ผมต้องบอกหัวใจหลักของนักปฏิบัติภาวนานี่คือความกตัญญูต่อตนเองท่านมีความกตัญญูคำว่ากตัญญูนี่คือจะไม่หลอกลวงตนเองไม่ทำลายตนเองไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนเหมือนเราก็มีความกตัญญูต่อบ้านเมืองกตัญญูต่อพระศาสนากตัญญูต่อบิดามารดากตัญญูต่อผู้มีพระคุณเราจะไม่ทำให้ผู้เหล่านี้เดือดร้อนไปเด็ดขาดความกตัญญูต่อตนเองก็เช่นกันคนที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาต่อผู้มีพระคุณจะหลอกลวงคนอื่นได้ไหมผมถามหน่อยท่านจะโกหกเขาไหมหากท่านมีความกตัญญูต่อเขาท่านจะหลอกลวงเขาไหมท่านจะคดโกงเขาไหมมีทางหรอกครับตัวเราเองก็เช่นกันหากความกตัญญูนี้เกิดขึ้นกับเราเราจะไม่หลอกลวงตัวเองนี่แหละนะเป็นหน่อเนื้อนะเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะนำไปสู่ความเป็นอริยะและพัฒนาตนเองเพื่อทำลายตนได้คนที่หลอกลวงตนเองอยู่นะสอนยังไงก็ไม่ได้หรอกครับสอนไม่ได้แม้แต่ตัวเขาเองเขาก็สอนเขาไม่ได้หัวใจหลักมันอยู่ตรงนี้ที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนทีนี้ธรรมะทั้งหมดหากเป็นการเรียนรู้อยู่บนฐานของความกตัญญูต่อตนเองจะเป็นธรรมอันบริสุทธิ์ที่พัฒนาตนไม่ใช่ธรรมเพื่อหลอกลวงตนอวดตนจะเป็นไปเพื่อตนฝึกตนนะพาตนเองนี่พ้นออกจากความทุกข์ได้
ประหนึ่งเรามีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผู้มีพระคุณของเรานั้น ไม่เดือดร้อนและงอกงามมีความเจริญงอกงามนะความกตัญญูนี่มันเป็นคุณสมบัติของความดีนะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดีนะความกตัญญูเนี่ยเป็นพ่อแม่นะของความเจริญนะของความดีหรือพูดง่ายๆเป็นศีลเป็นโคตรเง่าแห่งคุณงามความดีท่านเข้าใจคำว่าโคตรไหมครับเป็นเผ่าพันธุ์นั่นแหละครับคำว่าโคตรโคตรเง่าเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความดีใจใดที่มีความกตัญญูใจนั้นเป็นใจที่ดีใจที่ดีนะย่อมไม่ทำลายไม่หลอกลวงตนเองเนี่ยเห็นไหมมันจะนำมันจะหมุนวนไปในการฝึกตนมันจะไปอย่างนี้เลยนะคนประเภทนี้แหละพร้อมแล้วที่จะรองรับพระสัทธรรมอันละเอียดของพระพุทธเจ้าคนที่หลอกตัวเองอยู่สอนไม่ได้เพราะสอนไปมันก็หลอกตัวเองเหมือนเดิมจนกว่าจะเกิดความเรียกว่าเกิดจิตสำนึกดีเกิดจิตสำนึกดีขึ้นมีหน่อเนื้อแห่งความดีเกิดขึ้นในจิตบ้างเหมือนพระเทวทัตเนี่ยสุดท้ายของท่านเนี่ยชีวิตสุดท้ายของท่านเนี่ยท่านมีหน่อเนื้อแห่งความดีเกิดขึ้นในใจของท่านเรียกว่ามีจิตสำนึกดีถูกปลูกขึ้นบ้างนะที่ถึงประกาศตนว่าขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนะรู้แล้วว่าตนเองนี้มีบาปอกุศลมีความผิดหากพระเทวทัตนะไม่ได้ทำกรรมอันเป็นเขาเรียกว่าที่กั้นมรรคผลนิพพานพระเทวทัตอาจจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นก็ได้นะแต่พระเทวทัตทำอนันตระยะกรรมไว้ทำกรรมหนักไว้นะต่อให้จิตสำนึกนี้ปลูกขึ้นมาในใจของท่านก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เพราะอะไรนะหนึ่งนะทำลายพระพุทธเจ้าสองทำสงฆ์แตกแยกยุยงสงฆ์แตกแยกนะและเป็นผู้เฝ้าทำลายพระพุทธเจ้านะเขาเรียกว่าทำอนันตริยกรรมทำกรรมหนักที่กั้นมรรคผลนิพพานเลยพวกนี้กั้นเลยกั้นสวรรค์ด้วยกั้นมนุษย์ด้วยนะต่อให้จิตสำนึกของพระเทวทัตจิตสำนึกดีพระเทวทัตถูกปลูกขึ้นณตอนนั้นนะก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการรู้แจ้งในธรรมแต่เป็นหน่อเนื้อแห่งความดีที่จะเกื้อกูลไปสู่ภพหน้าของท่านที่จะนำไปสู่ความดีนะพูดง่ายๆคือก้าวขาออกจากความมืดแล้วจะนำไปสู่ความสว่างแล้วท่านถึงประกาศตนขึ้นมาว่าขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีนะก่อนจะตายนะจิตสำนึกดีเกิดถูกปลูกขึ้นนั่นแหละมันเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ยังลงในใจท่านแล้วนะผมว่านะถ้าท่านไม่ได้ทำอนันตริยกรรมนะท่านอาจจะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งก็ได้เนี่ยสำคัญเลยนะตัวนี้สำคัญมากหมู่คณะเรามีคำถามไหมใครมีคำถามอะไรเชิญถามผมได้ใครอยากคุยอะไรกับผมอยากถามอะไรควรมองผู้หญิงไหมหรือจะหลบก่อนเรื่องนี้นะพระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวนะหากผมจำไม่ผิดท่านน่าจะสนทนากับพระอานนท์หากผมจำไม่ผิดพระอานนท์ถามท่านว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรกับสตรีพระพุทธเจ้าข้า
เธออย่าดูเลยอานนท์มันจะเป็นไปได้ไหมนะถ้าไม่ดูยากนะถูกไหมหากจำเป็นต้องดูล่ะพระพุทธเจ้าข้าเธออย่าสนทนาด้วยอานนท์เอ้าแล้วหากเขาถามล่ะหากเขาถามเราเนี่ยเราจะทำตนอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะเธออย่าสนทนามากความอานนท์เธออย่าสนทนาในที่ลับนะที่ลับมีอะไรบ้างคือด้วยความปกปิดนะทั้งภายนอกและภายในภายนอกคืออะไรที่รับหูรับตาภายในคืออีแอบภายในนะแอบคุยคนไม่เห็นก็แอบเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านให้อุบายมาว่าอันดับแรกนี่อย่าดูนะอันดับที่สองหากมันอยู่แล้วอย่างนี้อย่างอยู่ด้วยกันเนี่ยนะอย่าคุยแต่หากอยากจำเป็นล่ะอย่าคุยเยอะท่านถึงระบุไว้ว่ากี่คำด้วยนะกี่ประโยคห้ามคุยเกินนี้นะเอาไว้ทำไมสำหรับคนโง่ที่ไม่รู้ว่าเยอะหรือไม่เยอะเป็นยังไงนะมันมีคนประเภทหนึ่งนะที่ไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่อะไรเรียกว่าเยอะอะไรเรียกว่าน้อยท่านจึงระบุว่าเนี่ยมึงห้ามพูดเกินนี้ ห้ามพูดเกินกี่ประโยคนี่ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ประโยค7ประโยคไหมหรือเท่าไหร่ฮะ6 คำใช่ไหมเห็นไหมท่านบอกว่าห้ามพูดเกิน6 คำไม่งั้นเป็นอาบัติเหมือนหลวงตาท่านเคยเล่าเรื่องหลวงพ่อเตี้ยผู้เหลืองอะชื่ออะไรนะหลวงพ่อพงเทพ แต่ถ้าเรียกหลวงพ่อพงเทพนี่จำไม่ค่อยได้ถ้าบอกว่าหลวงพ่อเตี้ยผู้เหลืองนี่จำได้ดีปรับอาบัติหลวงตาปรับอาบัติหลวงพ่อคุยกับผู้หญิง 2 ต่อ 2เนี่ย เพราะว่าแม่ชีเนี่ยไปฟ้องหลวงตาว่าหลวงตาพงเทพเนี่ยไปถ่ายรูปท่าน อยู่ดีหลวงตาก็โดนปรับอาบัตินี่แหละอย่าพูดต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะครับโทรศัพท์นี่สำคัญนะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยคงไม่ได้บวชมาทำลายตนเองพวกเราคงไม่ได้บวชมาทำลายตนเองท่านคงไม่หาภัยให้กับตนเองท่านคงเป็นผู้ระมัดระวังตนเองอยู่เสมอเพราะทุกคนก็ต่างผ่านการมีครอบครัวมาหมดแล้วสมบัติที่ท่านมีท่านก็ทิ้งมาหมดแล้วบ้านเรือนท่านก็ทิ้งมาได้ทรัพย์สมบัติที่ท่านมีรถก็ทิ้งมาเงินทองที่ท่านมีท่านก็ทิ้งมาเงินเดือนที่ท่านมีท่านก็ทิ้งมายศตำแหน่งท่านมีท่านก็ทิ้งมาอย่ามาตายเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับอย่ามาตายเพราะบาทเพราะจีวรเพราะรองเท้าเพราะที่นั่งเพราะอาหารท่านอย่ามาตายเพียงแค่กุฏิหลังเล็กๆท่านอย่ามาตายเพราะสิ่งเหล่านี้ท่านทิ้งมาหมดแล้วท่านอย่ามาตายเพราะสิ่งเหล่านี้ท่านทิ้งครอบครัวมาท่านทิ้งสิ่งต่างๆมาท่านอย่ามาตายเพราะโทรศัพท์มือถือของท่านผมคิดว่าคงไม่มีใครบวชมาทำลายตัวเองหรอกนะอย่างนี้จริงไหมเนี่ยไม่มีใครบวชมาทำลายตนเองเนี่ยทิ้งสิ่งเหล่านั้นมาแล้วจะมาทำลายตนเองคงไม่มีหรอกผมว่าแต่ละคนนี่ก็ไม่ใช่แบบโหไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ต่อแต่ละคนที่มาที่นี่อาจจะหลงไปบ้างแต่ขอให้ท่านมีสติฝืนออกมาจากสิ่งนั้นให้ได้นะหาอุบายในการเอาชนะอำนาจในกิเลสนั้นให้ได้นะครูบาท่านหนึ่งท่านเคยเล่าให้ผมฟังนะ
ท่านเล่นโทรศัพท์นี่นะเล่นไปเล่นมาปัดติ๊กต็อกเนี่ยปัดไปปัดมามันก็เจอแต่ผู้หญิงกันนะพอเจอผู้หญิงปุ๊บมันก็เกิดความคันนี้นิสัยเดิมมันฟื้นขึ้นมาท่านรู้ตัวท่านก็ลบติ๊กต็อกทิ้งลบทิ้งเลยพอลบทิ้งปุ๊บสักพักมันก็ไปโหลดเอาใหม่ เอาอีกแล้วมันโหลดมาอีกแล้วมันโหลดเอาใหม่เห็นไหมมันกำลังสู้กันอยู่นะพอถึงจุดหนึ่งก็เอาโทรศัพท์ทิ้งเลยไม่เอาเพราะมันมีโทรศัพท์เนี่ยมันจึงโหลดมันห้ามตัวเองไม่ได้นะครับท่านจำไว้นะท่านอย่าคิดว่าท่านจะเอาชนะตัวท่านเองได้บางทีมันแพ้นะครับตัวผมก็มีอุบายในการเอาชนะตัวเองมากเหมือนกันนะขนาดผมว่าผมนี่มีความอดทนอย่างมากนะผมยังแพ้ตัวเองนะครับแต่ผมแพ้แบบไม่สิโลลาบแพ้อยู่แต่ไม่ถอยอยู่แต่สู้ถอยไปตั้งหลักเนี่ยจะไม่แพ้อย่างราบคาบผมจะไม่แพ้อย่างราบคาบไปนั่งผ่านนะแพ้อยู่บางทีเราก็โดนหมัดฮุกเหมือนกันนะแต่ตั้งหลักได้เราก็สู้อีกเอาความผิดพลาดของเรานั่นน่ะเป็นอาจารย์ของเราผู้เคยผิดพลาดอย่างนี้เราเคยผิดพลาดอย่างนี้เราจะไม่ผิดพลาดซ้ำสองเนี่ยนะช่วงผมฝึกผมเอาชนะตัวเองไม่ได้ผมก็ไม่เล่นไม่จับเลยนะโทรศัพท์ไม่เอาเลยผมไม่ให้เหตุผลไม่อ้างด้วยมันจะอ้างเอาไว้ฟังเทศแต่พอเอาจริงๆแล้วมันไม่ฟังนะเทศมันไปทำอย่างอื่นเอาไว้ดูเวลาเอาไว้เป็นไฟฉายแต่มันไม่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นเท่าไหร่หรอกผมเห็นโอ้โหนี่ใจมันไม่ได้แล้วอย่าให้มีข้ออ้างผมนี่เอาโทรศัพท์ให้คนอื่นไปเลยตอนนั้นโยมที่โรงงานนะเป็นครูบานัสแล้วตอนนี้ตอนนั้นเป็นครูบานัสที่ไปหาผมที่วัดผมก็โทรศัพท์ให้เขาเลยผมใช้ตอนนั้นล่าสุดได้เป็น iPhone X นะเครื่องที่ผมให้เขาไปเพราะเป็นเครื่องที่ผมเอามาใช้ด้วยก็เอาไปเลยให้ไปเลยเพราะผมไม่ใช้แล้วผมรู้ว่าผมเอาชนะตัวเองไม่ได้แล้วผมรู้ว่าผมเอาชนะตัวเองไม่ได้ผมถึงมาบวชนะครับผมอาศัยผ้าเหลืองช่วยเห็นไหมถ้าผมอยู่บ้านเนี่ยผมปฏิบัติอยู่บ้านเนี่ยผมเอาชนะใจผมไม่ได้หรอกเพราะสมมุตินี้ไม่ได้ครอบไว้ยังไงผมก็แพ้ต่อกามราคะมันจะมีเหตุผลว่าเราไม่ใช่พระนี่ความคิดมันอ่ะมันจะบอกว่าเราไม่ใช่พระทำได้ทีนี้ผมไม่ให้มันคิดคือต้องพาตัวเองมาเป็นพระมึงเป็นพระแล้วมึงจะคิดไปยังไงฮะทีนี้เห็นไหมเพราะผมรู้ว่าผมแพ้ตัวเองแน่นอนผมจึงต้องหาสมมุติเพื่อฝึกตนเนี่ยเราเป็นพระแล้วทีนี้ทำไม่ได้แล้วเอาสิโอ้โหมันจะตายเอาทีนี้ไม่มีเหตุผลให้มันอ้างแล้วไม่งั้นมันจะหลอกตัวเองนะฉะนั้นหมู่คณะเราเป็นผู้บวชมาฝึกตนไม่ใช่ผู้บวชมาทำลายตนนะท่านคงแยกได้อยู่แล้วสิ่งอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องสอนนะสิ่งอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องห้ามต้องบอกกันเพราะผมว่าไม่มีใครบวชมาทำลายตนนะทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันนะคือมุ่งไปสู่ความเจริญความงามในจิตใจนะเพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้สิ่งที่พวกเราได้ยินได้ฟังจะพอพัฒนาจิตใจนะให้เกิดสติปัญญานำพาตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วพอ